ทำไมถึงชื่อว่าภูแลนคาพ่อในบอกเป็นรองเท้าเดินป่าเดินป่าเลย ออกเดินทางกันตั้งแต่ตี 3นะทุกคนสำหรับ EP นี้เราจะเดินทางไปที่ชัยภูมิ จะไปให้เช้าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพราะว่าไม่อยากพลาดสิ่งสำคัญ นี่ก็คือผลงานของเราตอนเช้า คุ้มค่าไหม คุ้มค่าที่หลับมา ไม่หลับเนาะพ่อบอกว่าไปนอนในรถ จุดชมวิวผาหัวนาคนะทุกคน อุทยานแห่งชาติภูแลนคา กินอะไรครับเนี่ย เหนียวไก่เหนียวไก่ที่ตามหา พูดถึงว่ามันก็สะดวกดีนะ เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรขึ้นมา แต่ว่าเรามาตั้งแต่9 โมงตี 3เราก็เลยแวะซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างริมถนนก็กินง่ายๆนะทุกคนครับเป็นพลังงาน ไม่จำเป็นต้องกินดีหรือหรูหราก็ได้เที่ยวนะครับ เอาประหยัดก่อน แต่ว่าขอเสพบรรยากาศของธรรมชาติกินไงก็ได้แต่ว่า เดี๋ยวเราก็ต้องหาร้านคาเฟ่แวะสักหน่อยเพราะว่าเราอยากจะกินกาแฟร้อน เพื่อเราตื่นเช้า ตื่นเช้า ต้องเติมคาเฟอีน แต่ตรงนี้ไปเราก็จะไปที่มอหินขาว ขาวครับ นะครับแล้วก็จากนั้นเราก็จะไปแวะที่น้ำตกตัดโตนแล้วก็อาจจะไปไหว้พระถ้าเวลาเหลือนะครับก็อาจจะแวะทางอื่นด้วยนะครับ แต่ว่าเราแพลนไว้ประมาณเท่านี้นะครับ4 ที่ของทริปวันนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่อยากไปจากตรงนี้เลย ตอนนี้เวลา9 โมงนะที่ผาหัวหน้าเนี่ย ก็ยังอากาศจะไม่ร้อนนะทุกคนแดดจะไม่ออกเลย ใช่ ก็คือครึ้มพักฝนแต่ฝนไม่ตกนะครับ หมอกก็ยังมีให้เห็นอยู่ ถ้าอากาศอย่างนี้ยผมว่าอยู่ได้ทั้งวันอะ ทำไมถึงเรียกว่าภูแลนคาเหรอภูแลนคาถ้าฟังดูก็เหมือนแบบประมาณว่าเป็นเมืองนอกแต่จริงๆจากที่ผมไปดูประวัติหรือไปหาประวัติมาในออนไลน์ ฟังดูอาจจะดูแปลกๆนะซึ่งแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น
เรื่องเรื่องจริงเรื่องเล่ามากน้อยแค่ไหนประวัติความเป็นมาก็คือมีปู่มีนายพรานคนหนึ่งชื่อว่าปู่ด้วงที่ท่านเดินทางมาที่แกเดินทางมาจากแถวศรีสะเกษแล้วมาอาศัยอยู่บริเวณเนี้ยกับหมาตัวหนึ่งชื่อว่าทอกเป็นหมาคู่ใจของแกแล้วก็วันหนึ่งแกก็ออกล่าสัตว์แต่แกไม่เจอสัตว์เลยจนเดินมาเรื่อยๆจนมาเจอฝูงแลนไอหมาไอทอกเนี่ยพอเห็นแลนมันก็วิ่งไล่ไปจนแลนอ่ะมันจนตรอกเข้าไปอยู่ในรูไอ้ทอกหมาของแกเนี่ยก็เลยเอาหัวมุดเข้าไปเพื่อจะกัดแลนแต่บังเอิญหัวมันติดอยู่ในรูนั้นอ่ะ หัวมันออกมาไม่ได้ก็เลยตายคารูนั้นตัวหมาน่ะแล้วแลนก็อยู่ในรูนั้นมันก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าแลนคาแลนมันคาอยู่ในรูอันนี้ฟังดูมันอาจจะแปลกๆแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าที่ผมหามาในอินเทอร์เน็ตก็กลายเป็นภูแลนคาภูก็มาจากภูเขานี่แหละกลายเป็นภูแลนคาอันนี้คือเป็นที่มาที่ไปส่วนผาหัวนาคเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีหน้าผาจุดหนึ่งอ่ะที่เป็นเหมือนเสียญพญานาคเขาเลยเรียกตรงนี้ว่าผาหัวนาคซึ่งบริเวณเนี้ยจะมีจุดชมวิวค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้ที่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คหรือเป็นอุทยานที่น่าสนใจอีกอุทยานหนึ่งที่ควรจะมาบรรยากาศค่อนข้างดีแล้วก็อากาศดีตลอดทั้งวันทำไมถึงเรียกหินโขงช้างตรงเนี้ยเหรอเขาเรียกอะไรนะหินโขลงช้างใช่ทำไมถึงเรียกหินโขงช้างก็คือมันเป็นแท่งหินหรือว่าก้อนหินทรายขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็คือมันจะกระจัดกระจายเต็มพื้นที่เลยนะทุกคนบนเนินเขาลานหินตรงเนี้ยมันจะเป็นลานหินก็มีก้อนเล็กก้อนใหญ่ซึ่งมันดูแปลกตามากทางอุทยานเขาก็เลยจินตนาการว่าเป็นบางคนก็บอกว่าหินกลุ่มนี้เหมือนโขงช้างก็คือมันเป็นลานหินแล้วก็มีแท่งหินเป็นแท่งหินทรายอยู่ใกล้ๆตรงมอหินขาวนี่แหละค่ะก็เป็นลานหินซึ่งมีรูปร่างแปลกคนที่เขามาพบเขาก็จินตนาการว่ามันเหมือนฝูงช้างเหมือนโขงช้างที่กำลังเดินอยู่เขาก็เลยตั้งชื่อลานหินตรงนี้ว่าลานหินโขงช้างคือหินกลุ่มเนี้ยมันไม่ได้เกิดแค่ชั่วข้ามคืนมันใช้เวลามากกว่า175 ถึง197 ล้านปีกว่าจะมาเป็นหินแบบเนี้ยเนี่ยที่เราเห็นกันมันเป็นหินทรายเหมือนกับว่า65 ล้านปีที่แล้วอ่ะมันมีการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกได้ยกแผ่นดินส่วนนี้ขึ้นและแรงกัดเซาะจากลมน้ำสภาพอากาศคนที่เป็นช่างก็คือรู้ไหมทุกคนใครคนที่เป็นช่างที่ทำให้หินเป็นแบบนี้ก็คือสภาพอากาศดินน้ำลมที่กัดเซาะก็คือเป็นหน้าที่เป็นช่างแกะสลักให้เป็นรูปหินแบบนี้กาบอกว่าพูดผิดฮะกาบอกว่าพูดผิดไม่ใช่ถูกแล้วก็
ก็คือมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมากๆพระธาตุชัยภูมิวัดนี้เป็นวัดที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุไว้ให้คนสักการะบูชาแล้วยังมีรูปปั้นรูปเหมือนของเจ้าเมืองคนแรกของชัยภูมิก็คือเจ้าพ่อพญาแลไว้ให้คนสักการะแล้วก็มาขอพรอย่างวันนี้ก็มาขอพรง่ายๆก็คือถวายธูปดาบแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็ขอพรท่านดาบนี่ก็คือเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเป็นอาวุธประจำกายท่านก็คือมีรูปเหมือนของท่านให้เราขอพรอยู่แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคาเฟ่ที่กาแฟอร่อยมากบรรยากาศก็ดีคือบรรยากาศในวัดร่มรื่นมากอยากให้ทุกคนมาสัมผัสนี่อะไรครับจะไป ชุดอากาศไม่ขายก่อนดีครับ ขายทั่วดีครับคุณนะครับได้ตะกร้าไปขายทั่วนะ ได้ยินเสียงน้ำไหมทุกคนน้ำเยอะมากน้ำยังไหลอ่ะ ก็เราตั้งใจมาที่นี่นะครับ ที่น้ำตกตาดโตนจะมาแคมปิ้งแต่บังเอิญเมื่อคืนน่าจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเป็นช่วงมรสุมก็ทำให้น้ำตกเนี่ยมีน้ำที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแล้วก็อาจจะเจ้าหน้าที่ไม่แนะนำให้ลงเล่นน้ำซึ่งถึงจะไม่แนะนำผมก็ไม่กล้าลงเล่นก็ดูบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะน้ำหลากเป็นสีส้มเลยสีส้มกับแดงขุ่นมันน่ากลัวมากแต่เราก็นั่งชมบรรยากาศช่วงนี้ก็หาชมไม่ยากนะช่วงที่มันเป็นฤดูฝนและน้ำเยอะขนาดเนี่ยพอเรามาแล้วก็เราไม่ได้เตรียมอะไรมานะทุกคนก็คือมีร้านอาหารอยู่บริเวณอุทยานให้บริการอยู่นะครับราคาอาหารก็
เป็นราคาทั่วไปนะครับ ไม่ได้แพงแล้วก็สามารถที่จะสั่งอาหารแล้วก็นำอาหารมาทานริมน้ำตกได้จะมีจุดมีโต๊ะให้เรานั่งทานอาหารได้อันนี้ก็ถือว่าดี ที่เวลาเรามาเที่ยวนะทุกคน เราก็จะพกไอ้ตัวนี้แหละ สมุดพาสปอร์ตของอุทยาน ซึ่งในนี้จะมีทุกอุทยานของประเทศไทย เราก็สามารถที่จะนำสมุดมาสแตมป์ตามจุดตามอุทยานที่เราไป เพื่อเรียกนะสะสมเป็นของที่ระลึกให้กับตัวเอง ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติ ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศไทยอยู่แล้วส่วนพวกเราก็โซนอีสานส่วนใหญ่เพราะว่าเราเป็นคนอีสานยังไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไปภาคอื่นนะครับก็อยู่ในอีสานอยู่แต่ก็ถือว่าดีผมว่าที่เที่ยวเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจอีกเยอะแล้วก็ตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสจะเที่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเรานะครับเจอกันใหม่ใน EP ถัดไป EP นี้สวัสดีครับ